ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้เองนะครับพายุโนรูเข้ามาเสียหายหลายพื้นที่ครับส่วนโคกหนองนาผมจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูว่าน้ำในสระนี่มันเต็มขนาดไหนว่าแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับเข้ามาส่วนแรกก็เป็นข้าวโพดนะครับแล้วก็เป็นถั่วฝักยาวแล้วจะให้ดูน้ำในคลองเนี่ยครับอันนี้เป็นหลุมขนมครกซึ่งน้ำเนี่ยปริ่มมากๆเลยครับถือว่าหนักพอสมควรครับวันนี้เพิ่งจะเห็นแดดให้ดูน้ำในที่นาครับเนี่ยครับปริ่มขึ้นมาถึงตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้มันท่วมขึ้นมาบริเวณเบิร์มเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือเบิร์มเท้าที่ผมเหยียบอยู่นี่ครับนี่อันนี้เห็นชัดเจนครับน้ำท่วมขึ้นมาถึงบริเวณเบิร์มนะครับเบิร์มทางด้านนี้แล้วก็ทางด้านนู้นมาดูน้ำในสระกันดีกว่าครับอันนี้น้ำในสระลูกที่เป็นลูกที่ใหญ่ที่สุดในโคกหนองนาที่ผมได้ทำไว้เนี่ยครับล้นขึ้นมาดูตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะครับว่าน้ำมันท่วมขึ้นมาขนาดไหนบริเวณเขียวๆที่เห็นอยู่นี่ก็คือข้าวนะครับพ่อเอาข้าวมาปลูกบริเวณเบิร์มเห็นไหมครับมันท่วมบริเวณเบิร์มขึ้นมาเลยครับน้ำเนี่ยเยอะมากเลยตกติดต่อกัน2 สัปดาห์ครับวันนี้เพิ่งเห็นแดดดูเมฆครับน่าจะเอาอีกนะครับวันนี้ก็เที่ยวตกเที่ยวหยุดหลายรอบแล้วครับนี่คือสระลูกที่2ครับซึ่งถ้ามันล้นจากสระนี้มันค่อยจะไปสระลูกแรกที่ผมพาดูเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับพูดยังไม่ทันขาดคำครับฝนรินมาอีกแล้วครับสังเกตดูน้ำครับเนี่ยครับฝนรินอีกแล้วที่อื่นเป็นยังไงบ้างหนักไม่หนักท่วมหรือไม่ท่วมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนของผมที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ก็น้ำเต็มทุกสระครับจะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือทุ่งนาทางด้านหน้าครับฝั่งนี้เป็นทุ่งนาด้านหน้าพาลงมาดูว่ามันมีน้ำไหมนะครับเต็มครับน้ำตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นาที่อยู่ด้านล่างครับนาที่ไปดูฝั่งเมื่อกี้มันจะอยู่ด้านบนนี่เป็นสระลูกใหญ่ครับสังเกตว่าน้ำมันก็ปริ่มเบิ่มแล้วครับเห็นไหมครับฝั่งนี้มาน้ำลงไหมครับนะครับขณะที่เดินอยู่นี่ฝนก็รินตามปกตินะครับอันนี้ท่อที่ส่งมาจากสระลูกเล็กเมื่อกี้ครับถ้าเต็มสระลูกเล็กที่อยู่ด้านบนเมื่อกี้มันก็จะล้นมาทางนี้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยครับเฉอะแฉะไปหมดส่วนพื้นที่อื่นเป็นยังไงก็สามารถเล่าให้ฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตหลังจากที่พายุโนรูเข้ามาเป็นอย่างที่เห็นเป็นอย่างที่พาเดินดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวจะบริหารจัดการน้ำยังไงเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเห็นไหมครับพูดไม่ทันขาดคำขนาดแดดออกครับฝนตกอีกแล้ว